ฝนตกแรงมากเลยค่ะมาอย่างกับพายุฝนแรงมากเลยนึกว่าจะไม่หยุดให้งั้นเราก็เตรียมตัวไปทำงานกันค่ะรีบออกเดินทางเลยค่ะ